สิ่งที่พวกเราจะต้องทำนะเพื่อบ้านเมืองเนี่ยในวันที่13พฤศจิกายนที่จะถึงนี้นะครับเป็นภารกิจที่เป็นไปตามข้อบัญญัติในรัฐธรรมนูญว่าการทำโครงการอะไรก็ตามที่มีผลกระทบต่อประชาชนเนี่ยต้องรับฟังความคิดเห็นของประชาชนเพราะนั้นการรับฟังความคิดเห็นของประชาชนเนี่ยจะมีคุณภาพได้เมื่อผู้ที่เข้ามาร่วมแสดงความคิดเห็นเนี่ยเป็นกลุ่มประชาชนที่เกี่ยวข้องโดยตรงนั่นเป็นประการที่หนึ่งประการที่สองบุคคลเหล่านั้นเนี่ยต้องได้รับข้อมูลที่ถูกต้องอย่างเพียงพอด้วยที่ผมพูดตรงนี้ขึ้นมาเนี่ยเนื่องจากว่ามันมีหลายกรณีทีเดียวที่มีการตั้งธงไว้ล่วงหน้าว่าไม่เอามีการตั้งธงไว้ล่วงหน้าว่าไม่เอาแล้วก็หาเหตุผลนะเช่นจะเป็นเรื่องของการทุจริตคอร์รัปชันเป็นทางทุจริตอะไรก็แล้วแต่นะไม่เอาแล้วก็มีการนำเครือข่ายที่ไม่ใช่ผู้ได้รับผลกระทบมานี่ผมพูดถึงโครงการอื่นๆด้วยนะครับไม่ใช่เฉพาะในเรื่องนี้อย่างเดียวเนี่ยมีเป้าหมายก็ไม่เอาแล้วก็มีการระดมคนจากพื้นที่อื่นที่ไม่เกี่ยวข้องเข้ามาประการที่สองก็คือว่าให้ข้อมูลเพียงบางด้านเท่านั้นแม้ภาครัฐจะพยายามที่จะให้ข้อมูลแต่ว่าถ้าบางคนมีเป้าหมายไว้ล่วงหน้าแล้วว่าไม่เอาก็จะพยายามที่จะให้ข้อมูลเพียงบางด้านในกลุ่มประชาชนให้มากสุดเพราะนั้นจึงเป็นหน้าที่ของภาครัฐที่โดยเฉพาะผู้ที่ดูแลในเรื่องนี้นะครับในส่วนของจังหวัดปทุมธานีเนี่ยผมเป็นผู้รับผิดชอบไม่ว่าจะผิดหรือชอบไม่มีหรอกมีแต่ผิดกับเสมอตัวนั้นเนี่ยผมต้องรับเบื้องต้นจะโทษใครไม่ได้ครับเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยผมมาพูดในฐานะที่ผมเห็นปัญหาในที่ผ่านมาครับว่าบ้านเมืองขณะนี้มันมีการแบ่งอย่างชัดเจนนะระหว่างฝ่ายถ้าเราแบ่งฝ่ายอย่างชัดเจนนะผมไม่มีฝ่ายต้องมีฝ่ายประชาชนฝ่ายบ้านเมืองนะแบ่งฝ่ายก็คือว่าถ้ากลุ่มนี้ทำไอ้นี่กลุ่มนั้นต้องไม่เอาผมพูดทั้งทุกกลุ่มเลยนะถ้ากลุ่มนั้นทำไอ้นี่เลวหมดไอ้กลุ่มนี้ทำนี่เลวหมดคืออย่างนี้มันจะเกิดอะไรขึ้นในกับบ้านกับเมืองนี่ผมก็ไม่รู้นะวันนี้เนี่ยไม่มีธงว่ามันจะต้องผ่านหรือไม่ผ่านแต่หน้าที่ของผมก็คือว่าทำให้การมีส่วนร่วมครั้งนี้มีคุณภาพที่สุดคุณภาพก็คือคนที่เข้ามาเนี่ยต้องเข้ามาต้องเอาคนที่เกี่ยวข้องเข้ามามากที่สุดส่วนถ้าจะเป็นฝ่ายที่เห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยไปเกณฑ์ใครมานอกพื้นที่อะไรนั้นก็อยู่จุดที่ผมจะควบคุมได้นะแต่ผมต้องพยายามทำให้การมีส่วนร่วมในครั้งนี้เนี่ยมีคุณภาพก็คือได้คนที่สนใจบ้านเมืองสนใจประเด็นปัญหาและมีข้อมูลได้รับข้อมูลเพียงพอนะถูกต้องและเพียงพอให้มากที่สุดนั่นเป็นเบื้องต้นนะครับในส่วนของท่านทั้งหลายที่อยู่ในที่นี้เนี่ยคงจะอยู่ในส่วนของการที่พยายามเผยแพร่ข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับโครงการนี้ให้กว้างขวางเราคงจะให้ข้อมูลที่เพียงพอนะครับผมได้มอบหมายให้ทางป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดไปรีบเอาข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับแนวคิดในการบริหารจัดการน้ำในเชิงป้องกันนะทุกภัยเนี่ยมาให้มากที่สุดผมมีความมั่นใจอยู่ประการหนึ่งว่าโดยหลักการแล้วทุกคนไม่ว่าจะเป็นฝ่ายไหนก็ตามเนี่ยมีความเห็นด้วยกับการที่จะต้องบริหารจัดการเพื่อไม่ให้เกิดอุทกภัยนะเพราะการเกิดอุทกภัยเนี่ยมันเกิดความเสียหายอันนี้เห็นด้วยผมมั่นใจนอกจากคนเสียสตินะคนปกติเนี่ยต้องเห็นด้วยในหลักการว่าควรจะต้องมีการป้องกันนะเป็นมนุษย์เนี่ยมันต้องป้องกันเกิดเหตุแล้วให้มันซ้ำซากอยู่มันไม่ได้นะทุกคนเห็นด้วยในหลักการแน่นอนนะแต่ที่ไม่เห็นด้วยเนี่ยอาจจะไม่เห็นด้วยในรายละเอียดว่าทำตรงนี้
มันไม่ดีมันเกิดผลกระทบกลุ่มนั้นกลุ่มนี้นั่นอีกเรื่องหนึ่งนะมันเป็นเรื่องของคุยกันได้แต่ไม่ใช่ว่ามาไม่เอาทุจริตคอร์รัปชัน30,000ใครจะได้กี่เปอร์เซ็นต์นี่มันไม่ใช่เหตุผลถ้าทุจริตก็ไปทุจริตก็ไปป้องกันการทุจริตด้วยวิธีการต่างๆนานาจะให้ประชาชนเข้ามามีรับรู้อะไรให้โปร่งใสเป็นกระจกยังไงก็ว่ากันนะแต่ไม่ใช่ทุจริตเพราะคนนั้นจะได้ปากถุงคนนี้จะมันก็ไม่ต้องทำอะไรกันเพราะฉะนั้นก็ทำทุกโครงการก็ทุจริตหมดอ่ะก็ไม่ต้องทำนะประเด็นเนี่ยนะผมคิดอย่างนี้นะผมถือว่าวันนี้เนี่ยไม่ใช่มาเปิดงานพนันมาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันเลยนะผมคิดอย่างนี้ว่าหลักการทุกคนน่าจะไม่ขัดข้องแต่รายละเอียดเนี่ยนะครับย่อมเห็นต่างกันได้นะไม่ควรทำตรงนี้ไปทำอีกที่หนึ่งน่าจะดีกว่าอันนี้ก็เป็นเหตุผลก็ต้องถกเถียงกันเพราะเขายังไม่ได้ลงรายละเอียดเขายังไม่ได้บอกเลยว่าทำตรงไหนเขาพูดถึงว่ามันจะต้องป้องกันเป็นแนวมาตั้งแต่ข้างบนลงมาข้างล่างนะยังไม่ได้ฟันธงไปว่าตรงนี้นะคุยได้ในรายละเอียดให้ข้อเสนอแนะกันได้แต่ไม่ใช่มันล้มกระดานมาไม่ทำนี่มันจะอยู่ยังไงมันจะอยู่ให้น้ำท่วมหรือยังไงนะฮะอันนี้ก็เป็นหลักที่ท่านเนี่ยคงจะต้องเอาไปทำการไปทำเหมือนกันสรุปว่าหลักการเห็นด้วยใช่ไหมหลักการเห็นด้วยรายละเอียดไม่เห็นด้วยใช่ไหมไม่เห็นด้วยยังไงบอกมาอันนี้นะอันนี้ไปกระทบประชาชนเยอะไปเอาย้ายที่ไปตรงไหนอะไรนะแล้ววันนี้เนี่ยผมพยายามทำหน้าที่นะในการหนึ่งดูแลการบริหารจัดการตรงนั้นให้เรียบร้อยแล้วก็หาข้อมูลที่เพียงพอมากพอมาให้ท่านทั้งหลายนะครับท่านต้องทำหน้าที่ท่านละนะครับในการกระจายสิ่งที่เป็นข้อมูลนั้นให้กว้างขวางนะฮะแล้วก็แนวคิดที่อาจจะคนฟังแล้วเคลิ้มแล้วก็สับสนปนเประหว่างการไม่ทำโครงการการทุจริตคอร์รัปชันคนละประเด็นกันนะคนละเรื่องมาตีกันนะมาปนกันก็อันนี้คือสิ่งที่เรามีหน้าที่ที่จะต้องทำในฐานะเป็นพลเมืองดีนะครับท่านผมชื่นชมเป็นอาสาสมัครก็ผมคิดว่างานครั้งนี้มันเป็นงานที่ไม่ใช่งานที่ง่ายที่ถกเถียงกันเป็นชั่วโมงว่าเราจะทำยังไงกันดีเนี่ยเพราะเรารู้ว่าจะมีการไม่ให้ทำเนี่ยต้นบางจังหวัดบอกจะนอนขวางรถแท็กเตอร์อะไรอย่างเงี้ยมันจะมากไปมั้งคือจะไปนอนมีจริงๆใช่ไหมอะไรคือก็ไปเถียงกันดีว่าไม่ควรทำตรงนี้เพราะอะไรเนี่ยนะถ้าเหตุผลใครดีก็ว่ากันมาจะทำอะไรสักอย่างจะไม่มีผลกระทบใครเลยมันมีด้วยเหรอมันเป็นไปไม่ได้นะแต่ต้องชั่งน้ำหนักดูว่าผลกระทบที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันดีหรือมันเสียนะพูดเลยเถื่อไปถึงเขื่อนถึงอะไรก็แล้วแต่นะบางทีก็1ปรมาณูก็ไม่เอาเขื่อนก็ไม่เอาบางแห่งเอากังหันลงไปก็ยังไม่เอาเองนะผมอยู่ชัยภูมิเอากังหันลงขนาดว่าพลังงานไฟฟ้าเอาเขื่อนก็ไม่เอาก็โอเคเพราะมันไปทำลายป่าไอ้ปรมาณูก็กลัวระเบิดแล้วมันจะอยู่มืดๆยังไงในอนาคตเนี่ยคือไอ้นั่นก็ไม่เอาไอ้นี่ก็ไม่ได้มันก็ต้องนะอันนี้เป็นข้อคิดกันแล้วกันเพราะว่าเขาไม่ได้บอกให้มาเปิดเฉยๆบอกให้บรรยายแล้วบรรยายผสมเข้ามาเลยถือว่าเป็นการสัมมนาด้วยนะครับอันนี้ก็เป็นแนวคิดที่ผมนะส่วนว่าท่านคิดท่านจะเห็นด้วยหรือไม่ก็สุดแล้วแต่ก็คุยกันได้ก็พูดจริงใจนะครับผมคิดอย่างนี้คือการพัฒนากับสิ่งแวดล้อมมันต้องไปด้วยกันผมเห็นด้วยต้องไปด้วยกันแต่ว่ามันก็ต้องชั่งน้ำหนักว่าต้องเสียสักอย่างนึงไม่มีใครได้ทั้งหมดหรอกนะมีอย่าสร้างเขื่อนและป่าไม่รู้แต่ต้องคิดอีกมุมหนึ่งว่าบางทีเนี่ยการทำเขื่อนนั้นถ้าเกิดความชุ่มชื้นมากขึ้นมีฝนมากขึ้นในพื้นที่อื่นเป็นไปได้นี่เป็นไปไม่ได้นะมันมองแต่ว่าเสียป่าไม้ไปเท่านั้นเท่านี้เนี่ยนะก็คงไม่พูดมากกว่านี้เพราะเดี๋ยวผมก็ต้องประชุมหัวหน้าส่วนราชการนะครับผมคงมีเรื่องที่จะแลกเปลี่ยนกับท่านทั้งหลายเพียงเท่านี้นะครับแล้วก็ในวันนั้นเนี่ยก็ขอความกรุณาว่าพวกเรานะครับช่วย
ไปเป็นกำลังใจหรือไปร่วมแสดงความคิดเห็นไม่ได้ปิดกั้นพวกเราไม่ให้แสดงความคิดเห็นนะฮะเราเป็นผู้ทำหน้าที่สื่อสารให้พี่น้องประชาชนเขาได้รับข้อมูลที่ถูกต้องและเที่ยงตรงเพียงพอให้มากที่สุดนะฮะแล้วก็มีหน้าที่ในฐานะคนไทยที่ช่วยกันแสดงความคิดเห็นได้นะฮะก็เชิญชวนด้วยนะครับและอะไรที่ควรจะผมควรจะต้องทำเพื่อให้การดำเนินการครั้งนี้เนี่ยมีความเรียบร้อยก็ผมยินดีเปิดรับฟังความคิดเห็นหรือจะบอกผ่านท่านประธานพันธ์หรือเจ้าหน้าที่ของป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยนะไปทุกความเห็นจะได้รับการพิจารณาส่วนจะทำหรือไม่ทำเนี่ยมันก็แล้วแต่ว่ามันมีเหตุผลอื่นเข้ามาหรือเปล่าใช่ไหมฮะคือผมยืนยันท่านอย่างว่าความคิดเห็นของท่านเนี่ยได้รับความเคารพจากผมแน่นอนนะจะไม่มีว่าเฮ้ยโยนทิ้งอะไรพูดส่งเดชไปว่าอยากขอฟังแต่พอเสนอมาโยนทิ้งแต่ผมอาจจะมีข้อมูลมากกว่านั้นนะเอาของท่านมาบวกกับของผมแล้วผมอาจจะลบกันแบบบวกลบแล้วเอาตามท่านหรือเฮ้ยไม่ได้เพราะว่ามันจะมีอะไรที่ท่านอาจจะยังไม่นะผมจะมีเหตุผลในการทำงานเสมอนะครับเพราะฉะนั้นส่วนท่านจะเห็นด้วยและไม่มันอีกประเด็นหนึ่งนะครับก็มาแลกเปลี่ยนกันก็ขอขอบคุณจากใจจริงนะจากในสิ่งที่ท่านได้มีส่วนช่วยรัฐนะไม่ใช่รัฐบาลนะไม่ว่าใครมาต้องทำทั้งนั้นแหละนะจะเปลี่ยนรัฐบาลพรุ่งนี้เราก็ต้องทำหน้าที่นี้แหละนะผมถือว่ามาช่วยรัฐไทยประเทศไทยทำให้ผมรอดปลอดภัยนะครับก็ขอบพระคุณอย่างสูงในโอกาสนี้วันนี้ได้เวลาแล้วผมขอเปิดการประชุมเชิงปฏิบัติการเตรียมความพร้อมเครือข่ายเพื่อประชาสัมพันธ์โครงการรับฟังความคิดเห็นของประชาชนณบัดนี้ครับ